นะครับติดตาแต่ว่าใช้แบบสีลอกเปลือกอันนี้เป็นพันธุ์นี่ครับเสมอกับด้านบนนี่เลยพาราเฟรมนะครับจะประมาณนี้ครับนี่ครับด้านบนนี่นะครับจะประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นกิ่งตอนนะครับอุดมพรเป็นกิ่งตอนเราเอามาติดตาและแบบนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปอนุบาลกิ่งตอนอีกรอบหนึ่งนะครับสวัสดีครับ